ทำอะไรจ้ะหดฝักโคนสาวหดผักอากาศร้อนดอนมากเลยอ่ะอะไรร้อนๆจ้ะอากาศร้อนทุกคนตัวหน้าเฮือนอากาศร้อนแรง คือข้าวแล้วว่ะเสียงมันตายมันเสียงมันตายไปปิดลำมือเด้